ลองนึกภาพนะครับเราไปยืนอยู่กลางทุ่งหิมะสีขาวโพลนในไซบีเรียเงียบกริบลมหนาวค่อยๆพัดโรแมนติกดีนะคะพี่แต่เดี๋ยวสิทำไมอยู่ๆหิมะรอบตัวถึงกลายเป็นสีแดงแดงฉานเหมือนเลือดแบบนี้ล่ะคะขนลุกเลยอะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะครับเจอภาพแบบนี้นี่คือคิดว่าลางร้ายจากฟ้าแน่ๆแบบฟ้ากำลังส่งสัญญาณวันสิ้นโลกใกล้มาอะไรแบบนั้นใช่แบบเลือดสาดลงมาจากฟากฟ้าอะไรทำนองนั้นแถมไซบีเรียก็เป็นที่ที่เคยมีทั้งอุกกาบาตทุ่งกุสกาทั้งเชียวยาบินศึกระเบิดบนฟ้าอีกคนก็เลยยิ่งจับแพะชนแกะกันใหญ่เนาะใช่ครับเลยเกิดทฤษฎีสายไฟเต็มไปหมดว่าหรือจริงๆหิมะสีเลือดนี่มาจากดาวตกหรือฝุ่นแดงจากอวกาศอารมณ์แบบเลือดของดาวหาง แต่วันนี้เราจะพาไปสืบแบบสายวิทย์ครับว่าปริศนาหิมะสีเลือดแห่งไซบีเรียจริงๆแล้วมีอยู่3ผู้ต้องสงสัยใหญ่ๆเลย 1. ธรรมชาติสายมูแต่เป็นวิทย์เต็มตัว 2. มลพิษและฝุ่นจากพื้นโลก 3. ฝุ่นจากฟากฟ้าแบบที่คนชอบโยงเข้าอุกกาบาต ตอนจบเราจะมาตัดสินกันค่ะว่าตัวไหนผิดตัวไหนโดนใส่ร้ายแล้วหิมะสีเลือดมันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับโลกเราอยู่กันแน่ขอเริ่มจากฝั่งฟากฟ้าก่อนเลยได้ไหมคะพี่เพราะฟังดูเท่มากแบบหิมะสีเลือดจากอวกาศอะไรแบบนี้ได้ครับเพราะมันมีเคสจริงๆเลยนะนาซาเคยมีรายงานตั้งแต่ปี 1964 ว่าทุกปีโลกเราโดนฝุ่นคอสมิกหรือฝุ่นจากอวกาศตกใส่เยอะมากประเมินกันว่าปีหนึ่งประมาณ 100,000 เมตริกตันเลยนะครับ แสนตันโลกเราโดนโรยหน้าเหมือนใส่แป้งทอดไก่ทั้งปีแล้วมั้งคะ แล้วทำไมเราไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เพราะมันเล็กมากครับ ส่วนใหญ่เป็นเม็ดจิ๋วๆขนาดฝุ่นที่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ไปดักเก็บจากแกนน้ำแข็ง ทะเลลึก หรือเอาแผ่นสไลด์เหนียวๆไปดักฝนแล้วเอามาส่องดูทีหลังมากกว่า ฟังดูไซไฟดีนะคะ แบบว่าทุกเม็ดฝนที่ตกลงมาแอบพกเศษดาวจากอวกาศมาด้วย ประเด็นคือคนก็เลยเริ่มคิดต่อว่า งั้นหิมะสีเลือดก็น่าจะมาจากฝุ่นอวกาศสีแดงด้วยสิ ฟังเผินๆก็เหมือนสมเหตุสมผลอยู่นะ แต่พอไปดูคดีจริงในไซบีเรีย หลักฐานมันฟ้ออีกแบบครับ เหตุการณ์ทุงกุสกาปี 1908 แรงระเบิดทำป่าล้มไปเป็น1,000 ตารางกิโลเมตร แต่สิ่งที่คนยุคนั้นเล่ากันคือ ฝนโครนสีดำเหนียวๆกับท้องฟ้าสีแดงจัดหลายคืนหลังเหตุการณ์ ไม่ได้มีใครพูดถึงหิมะสีเลือดเลย ส่วนเชลยาบินโศก 2013 ก็เหมือนกัน เจอแต่หลุมบนหิมะกับเศษอุกกาบาตสีดำๆรอบๆไม่ได้ย้อมทั้งทุ่งให้เป็นสีแดง แปลว่าดาวตกทำฟ้าแดงทำฝนดำได้ แต่ไม่ได้ทำหิมะให้กลายเป็นเลือดทั้งผืนแบบในจินตนาการเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ดาวตกมีผลต่อบรรยากาศกับเท่าควัน แต่ยังไม่มีเคสไหนในไซบีเรียที่พิสูจน์ได้ชัดๆว่าทำให้หิมะเป็นสีแดงทั้งผืนได้เลย โอเค งั้นฟากฟ้ายังไม่น่าติดคุกเรื่องนี้ แต่ยังไม่ให้ประกันตัวนะคะ คราวนี้มาดูฝั่งธรรมชาติบนโลกกันบ้างค่ะพี่ พี่บอกว่าตัวการใหญ่จริงๆ คือสิ่งมีชีวิต ใช่ครับ ตัวเล็กมากด้วย เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวชื่อชลาไมโดโมนัสนิวาลิสหรือคนชอบเรียกกันว่าสาหร่ายหิมะ หรือหิมะแตงโม Watermelon Snow หิมะแตงโม ฟังชื่อก็น่ากินละ มันทำงานยังไงคะ วงจรชีวิตมันเท่มากนะฤดูหนาวมันนอนหลบอยู่ใต้หิมะหรือในดินเป็นสปอร์แข็งแรงทนหนาว พอเข้าฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนหิมะเริ่มละลาย แดดเริ่มแรง มันจะตื่นแล้วว่ายขึ้นมาบนผิวหิมะในสภาพเซลล์สีเขียวมีหาง ใช้แสงแดดสังเคราะห์แสงเหมือนพืชทั่วไป อันนี้ยังเขียวๆน่ารักอยู่ แต่พอขึ้นมาบนผิวหิมะ มันเจอศัตรูตัวจริงคือ แดดแรงและรังสี UV ครับ มันเลยสร้างครีมกันแดดธรรมชาติของตัวเอง ก็คือสารสีแดงในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ชื่อว่าแอสตาแซนทิน พอมันสะสมเยอะๆ สีเขียวของคลอโรฟิลก็ถูกกลบ หิมะทั้งผืนเลยกลายเป็นสีชมพูแดงเหมือนแตงโมผ่าครึ่ง อันนี้แหละต้นกำเนิดภาพหิมะสีเลือดแบบสวยๆแต่แอบหลอน ใช่ครับ แล้วที่โคตรคูลคือนักวิทยาศาสตร์บอกว่าหิมะแตงโมนี่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายแตงโมสดด้วยนะครับ เดี๋ยวสิ หิมะสีแดงกลิ่นแตงโม ฟังดูเหมือนของหวานในร้านคาเฟ่ แล้วกินได้ไหมคะ
ตามหลักเขาบอกว่าโดยตัวมันเองไม่ได้มีพิษรุนแรง แต่ไม่แนะนำให้กิน เพราะในหิมะอาจมีเชื้อโรคหรือสิ่งมีชีวิตอื่นปนอยู่ กินเข้าไปเสี่ยงท้องเสียมากกว่าได้คอลลาเจนครับ โอเค ห้ามหยอดนมข้นหวานใส่แล้วเลียเล่นเนอะ ที่น่าห่วงกว่าคือผลต่อโลกครับ หิมะปกติสีขาวสะท้อนแสงอาทิตย์เก่งมาก มีค่าอัลเบโดสูง แต่พอมีสาหร่ายแดงคลุมเยอะๆ หิมะจะดูดซับความร้อนมากขึ้น ละลายเร็วขึ้น กลายเป็นวงจรอันตราย โลกอุ่นขึ้น สาหร่ายโตดีขึ้น หิมะมืดลง หิมะละลายเร็วขึ้น โลกยิ่งอุ่นขึ้นแบบนี้เลย ฟังดูไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์สวยๆแล้วนะคะ นี่คือหิมะแตงโมเวอร์ชั่นเร่งโลกร้อนเลย ใช่ครับ มีรายงานจากทีมในรัสเซียว่าทานน้ำแข็งบางแห่งในภูเขาอัลตายอย่างวโดพัทนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงยาวทั้งผืนในช่วงปี 2023 จากการระบาดของสาหร่ายกลุ่มนี้ และทานน้ำแข็งในบริเวณใกล้เคียงอย่างเลวีอักทรูก็สูญเสียมวลไปแล้วราว 25% ในช่วง 60 ปีที่ผ่านมา ปรากฏการณ์หิมะแดงถูกมองว่าเป็นตัวเร่งหนึ่งในกระบวนการละลายนั้นด้วย สรุปคือผู้ต้องสงสัยคนแรกสาหร่ายหิมะ ดูเหมือนจะไม่ได้ร้ายแบบฆาตกร แต่มันกำลังสะท้อนว่าโลกกำลังร้อนขึ้นจริงๆ ใช่ครับ เป็นเหมือนไฮไลเตอร์สีแดงที่ธรรมชาติเอามาวงให้เราดูเลย ว่าพื้นที่น้ำแข็งกำลังเปลี่ยนไปแค่ไหน ทีนี้มาดูผู้ต้องสงสัยเบอร์ 2 ฝีมือมนุษย์กับฝุ่นจากพื้นโลกกันบ้างค่ะ อันนี้กลิ่นไม่น่ารักเหมือนแตงโมแน่ๆ ไม่เลยครับ อันนี้ออกแนวหิมะอาบสารเคมีมากกว่า ตัวอย่างแรงๆคือเมืองอุตสาหกรรมอย่างโนริอุสเมืองที่ติดอันดับหนึ่งในเมืองมลพิษสูงที่สุดในโลก เพราะมีเหมืองและโรงถลุงแร่นิกเกิลทองแดงขนาดมหึมา เคสฝนเลือดโนริวเซิร์ฟใช่ไหมคะ ใช่ครับ ปี 2018 มีรายงานว่ามีฝนสีแดงส้มตกลงมา เพราะมีลมพัดเอาฝุ่นเหล็กออกไซด์ที่เกาะอยู่ตามพื้นและหลังคาโรงงาน ลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วตกลงมากับฝนทำให้หิมะและผิวน้ำกลายเป็นสีสนิมแดงจัด พอตรวจในห้องแลบก็พบว่ามีโลหะหนักอย่างนิกเกิลแคดเมียม รวมถึงเหล็กและแมงกานีสในระดับสูงกว่าพื้นฐานหลายเท่า อันนี้คือหิมะสีเลือดแบบมีพิษเลยอะ ใช่ครับ และต่างจากหิมะแตงโมชัดๆ ทั้งสีออกแดงสนิม ส้ม เหลืองหรือดำ กลิ่นโลหะ กลิ่นเคมีหรือกลิ่นเหม็นเน่า เนื้อหิมะจับแล้วจะรู้สึกมันเยิ้มเพราะมีเขมเหลาหรือคราบน้ำมันปน ฟังแล้วรู้เลยว่า อันนี้อย่าไปเล่น อย่าไปดม อีกเคสที่ดังคือปี 2007 หิมะสีส้มในแคว้นออมสก์ทอมสก์หิมะสีส้ม เหลือง ปกคลุมพื้นที่กว่า 1,500 ตารางกิโลเมตร คนตกใจมาก คิดว่าเป็นสารเคมีรั่วบ้าง เป็นเชื้อเพลิงจรวดบ้าง สุดท้ายสาเหตุจริงคือ พายุใหญ่จากฝั่งคาซัคสถานครับ ลมพัดเอาทรายและดินเหนียวที่มีแร่เหล็กปะปนอยู่เยอะ ลอยสูงขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ แล้วพัดข้ามพรมแดนมาพร้อมกับหิมะในไซบีเรีย ผลก็คือได้หิมะสีส้มเหลืองขุ่น มีกลิ่นเหม็นและสัมผัสมันๆ แบบที่คนเจอกันพอดี นี่มัน crossover ระหว่างภูมิศาสตร์ การเมือง และมลพิษเลยนะคะ ฝุ่นจากอีกประเทศมาทิ้งตัวลงหิมะบ้านคนอื่น ใช่ครับ และถ้าไปดูเคสเหมืองถ่านหินอย่างคุสบัส ก็มีเคสหิมะดำที่เต็มไปด้วยฝุ่นถ่านหินเหมือนกัน เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าหิมะเปลี่ยนสีจากมนุษย์นี่อันตรายทั้งต่อสุขภาพและระบบนิเวศเลย งั้นเราก็แยกได้แล้วเนอะ 1. ถ้ากลิ่นหอมแตงโม สีชมพูแดงสด สัมผัสเป็นหิมะเปียกธรรมดา เท่ากับสาหร่าย 2. ถ้ากลิ่นเหม็น โลหะหรือเคมี สีออกสนิม ส้ม ดำ และมันเยิ้ม เท่ากับมลพิษ ใช่ครับ ง่ายๆเลยว่า สีสวยบวกกลิ่นหอม เท่ากับธรรมชาติปรับตัว แต่สีหม่นบวกกลิ่นเหม็น เท่ากับโลกกำลังบ่นเราเรื่องมลพิษ กลับมาที่คำถามใหญ่จากตอนต้นค่ะพี่ ว่าแล้วหิมะสีเลือดเกี่ยวกับดาวตกหรือเปล่า สรุปคือ สรุปแบบตรงๆเลยนะครับ จากหลักฐานที่มีในศตวรรษที่ 20-21 ทั้งทุงกัสกา 1908 และเชลยาบินส์ 2013 ยังไม่เจอเคสที่ยืนยันได้ว่าทำให้เกิดหิมะสีแดงแบบเป็นผืนกว้างเลยครับ มีแต่ฝนดำกับฟ้าแดง แต่ไม่มีหิมะแดง ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์กลับไปอ่านบันทึกชาวบ้าน ย้อนดูตัวอย่างดิน พีชน้ำแข็ง ทุกอย่างเน้นไปที่เท่าถ่านเขม่าวควัน เม็ดโลหะจิ๋วในดิน แต่ไม่มีตัวอย่างหิมะสีแดงที่พิสูจน์ได้ว่ามีธาตุจากอวกาศผสมอยู่แบบชัดเจนเลย แล้วเคสฝนแดงเกรลาที่อินเดียล่ะคะ ที่เคยมีข่าวว่าเป็นเซลล์จากต่างดาว นั่นแหละครับ ตัวอย่างคลาสสิกเลย เดิมทีมีคนเสนอว่า
ฝนสีแดงมาจากดาวหางระเบิด หรือเซลล์จากต่างดาว เพราะตอนแรกตรวจ DNA ไม่เจอ แล้วหน้าตาเหมือนเซลล์แปลกๆมาก ฟังดูเอเลี่ยนมาก แต่สุดท้ายตรวจซ้ำละเอียดก็พบว่ามันคือสปอร์ของสาหร่ายไลเคนบนโลกนี่แหละ เป็นสายพันธุ์ทรานเทนโพเลีย เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกปกติ ไม่ได้มาจากต่างดาวแต่อย่างใด สรุปคือหลายเคสที่เคยคิดว่าสีประหลาดบนหิมะหรือฝนเท่ากับของจากอวกาศ สุดท้ายพอมีข้อมูลมากขึ้น มันกลับไปลงที่สาหร่ายบ้าง ฝุ่นบ้าง มลพิษบ้างแทบทั้งหมดเลย ใช่ครับ และนักวิทยาศาสตร์ก็ใช้หลัก Q-Occam's Razor เลย ถ้าอธิบายได้ด้วยสาหร่ายหรือฝุ่นที่เรารู้จักอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องกระโดดไปถึงเซลล์จากต่างดาวให้เมื่อยสมอง งั้นถ้าเราจะสรุปคดีหิมะสีเลือดแห่งไซบีเรียสั้นๆ แบบภาษาคนดู Zero to Know เราจะพูดยังไงดีคะ ผมว่ามันคือ 2 เรื่องเล่าที่ซ้อนกันอยู่บนผืนหิมะเดียวกันเลยครับ 2 เรื่องยังไงบ้างคะ เรื่องแรกคือเรื่องของธรรมชาติ สาหร่ายหิมะ Chlamydomonas nivalis ผลิตแอสตาแซนทินทำให้หิมะกลายเป็นสีชมพูแดง มันเป็นการเอาตัวรอดจากแดดแรงและรังสี UV ในโลกที่เรื่องอุ่นขึ้น แต่ผลข้างเคียงคือทำให้หิมะละลายเร็วขึ้น ช่วยเร่งภาวะโลกร้อนกลับมาหาตัวเราเอง คือธรรมชาติแค่จะปกป้องตัวเอง แต่ดันกลายเป็นไฮไลเตอร์วงปัญหา climate change ให้เราเห็นชัดขึ้น ส่วนเรื่องที่ 2 คือเรื่องของมนุษย์กับมลพิษ หิมะแดงสนิม หิมะดำ หิมะส้มที่มีกลิ่นเหม็นและมันเยิ้มในเมืองอุตสาหกรรมอย่างนอริลส์ ออมส์ คือผลจากฝุ่นโลหะหนักเขม่าและพายุฝุ่นข้ามทวีป พอหิมะละลาย โลหะหนักก็ไหลลงน้ำ ลงดิน เข้าห่วงโซ่อาหาร สะสมในสัตว์และมนุษย์ต่อไป ฟังแล้วรู้สึกเลยว่า สีของหิมะมันกลายเป็นตัวชี้วัดสภาพโลกไปแล้วเนอะ แดงหอมแตงโม โลกกำลังเปลี่ยนสภาพ หิมะกำลังละลาย แดงสนิมเหม็นโลหะ เรากำลังทำสิ่งแวดล้อมป่วย ใช่ครับ และที่สำคัญคือจากข้อมูลที่เรามีในศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมา ยังไม่พบหลักฐานชัดๆว่ามีหิมะสีเลือดจากการระเบิดของดาวตกในไซบีเรียเลย ปรากฏการณ์ที่เคยบันทึกได้ส่วนใหญ่อธิบายด้วยสาหร่ายหรือฝุ่นจากพื้นโลกแทบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเราเห็นภาพหิมะสีแดงในข่าว แทนที่จะคิดว่าฟ้าส่งสัญญาณ เราน่าจะเริ่มถามตัวเองก่อนว่า นี่คือธรรมชาติกำลังแสดงให้เห็นว่าโลกอุ่นขึ้น หรือคือรอยนิ้วมือของมลพิษฝีมือมนุษย์ ใช่เลยครับ หิมะอาจไม่พูด แต่สีของมันกำลังเล่าเรื่องให้เราฟังอยู่ตลอดเวลาว่าโลกใบนี้กำลังเปลี่ยนไปในทิศทางไหน แล้วเรามีส่วนแค่ไหนในเรื่องนี้ ฟังแล้วขนลุกแบบเงียบๆเลยค่ะ หิมะสีเลือดฟังดูเหมือนเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ แต่สุดท้ายกลับเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์กับพฤติกรรมของมนุษย์เรานี่แหละ ใช่ครับ จากมุมมองหนึ่งมันอาจดูสวยงาม แปลกตาเหมือนฉากในหนัง แต่จากอีกมุมหนึ่งมันคือจดหมายเตือนภัยจากโลกที่เขียนด้วยสีแดงบนผืนหิมะเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป